แหละสิ่งที่ป๋าให้ข้อมูลไปมันเป็นข้อมูลแบ็กกราวด์ตัวละครซึ่งมันเป็นสิ่งที่นักแสดงทุกคนจะต้องเก็บอยู่ในและดึงเอาพื้นฐานข้อมูลของตัวละครค่อยๆออกมาใช้ นักเรียนชั้นคือแต่ชุดนักเรียนนะ คือยังไง แล้วดูเล็บแรก ชุดแม่แรงมากแต่ว่าดูชุดลูกควรจะไม่แค่เธอควรจะไม่ไปเจอควรหยุดไม่ฉันสำรวจแต่ทุกสิ่งทุกอย่างที่เธอทำมันทำให้ต้องยอมยิ่งเจอยิ่งหาเสียงในหัวใจยิ่งเรายิ่งหาเสียงเธอทุกครั้งข้างในสมองส่งว่าไม่ให้มองแต่ใจเรียกร้องให้เธอต้องหาเสียงในหัวใจหยุดทุกอย่างเอาไว้ใจก็เพลินให้เขาไปลองเสียงหัวใจกับเธอจะรักฉันจริงหรือเปล่าบอกทีสวยไหมจ๊ะสวยไหมคะเป็นคนใจดีลุคนี้รู้เลย ลุคนี้เป็นแบบแม่ใจดีรักลูกรักไปส่งถึงที่บ้าน ที่สุดปักแดงแค่ฟิลเตอร์ อันนี้เป็นแบบว่าก็แบบไปรับลูก รับลูกที่ไหนนะคะคุณแม่ ที่แบบโรงเรียนแบบอย่างเงี้ยก็ดูน่ารัก ครับผมที่สุดค่ะคุณแม่จะรอดูในเรื่องนะคะ เนี่ยดูไปโรงเรียนคุณแม่ นี่เก่งของ เพราะว่าผมทำกี่ชั่วโมงผมแม่ทำกี่ชั่วโมงนะคะแม่บอกเขาสิ ทำประมาณแบบ1 ชั่วโมงเมื่อกี้ที่บอกว่ามันไม่ถึงนาที เพราะว่าเราสวยไงขายปุ๊บได้เลยปัง จริงไม่ใช่ ดูผมหลุดควรจะไม่แค่เธอควรจะไม่ไปเจอควรหยุดไม่ฉันสำรวจแต่ทุกสิ่งทุกอย่างที่เธอทำมันทำให้ต้องยอมยิ่งเจอยิ่งหาเสียงในหัวใจยิ่งเรายิ่งหาเสียงเธอทุกครั้งข้างในสมองส่งว่าไม่ให้มองแต่ใจเรียกร้องให้เธอต้องหาเสียงในหัวใจหยุดทุกอย่างเอาไว้ใจก็เพลินให้เขาไปลองเสียงหัวใจกับเธอจะรักฉันจริงหรือเปล่าบอกที ทีมฉัดในมุมมองของแฟนทีมฉัดคนนี้ ตรงมีอะไรพูดเลย ที่แต่หนูว่าตอนเด็กเขาไม่เป็นแบบนี้พอมีเรื่องพ่อมากู้ให้โตมาเป็นอย่างนี้อีกแบบหนึ่งซึ่งมันจะชัดเจนกับพฤติกรรมเขามากขึ้นค่ะ ใกล้เคียงเขาเป็นคนที่ขาดความอบอุ่นจากพ่อตั้งแต่เด็กรู้สึกกับแม่มากกว่าแล้วเหมือนกับ
ด้วยความที่จริงๆแล้วอะพ่อไม่รักพ่อไม่ใช่ลูกพ่อหนูมีคำถามค่ะคือ เป็นเด็กที่พ่อไม่รักคือมันจะมีช่วงของที่ตอนเด็กๆที่เขาจะแบบหามากๆเขาจะพยายามทำนู่นทำนี่คุยกับพ่อพยายามแบบเล่นนู่นเล่นเนี่ยหนูอยากรู้ว่าป๋าอยากให้มันดูต้องการมากๆขนาดไหน ก็ประมาณนึงแต่ว่าขึ้นอยู่กับบริบทที่เหมาะสมในซีนเราคุยกันถึงเรื่องซีนเลยสิ่งที่ป๋าให้ข้อมูลไปมันเป็นข้อมูลแบ็คกราวด์ตัวละครซึ่งมันเป็นสิ่งที่นักแสดงทุกคนจะต้องเก็บอยู่ในและดึงเอาพื้นฐาน ข้อมูลตัวละครค่อยๆออกมาใช้ แล้วอัดแอปให้เข้ากับตัวเราเองในการทำงาน และเข้ากับซีนรันเป็นคนไง สำหรับหนูมองว่าอย่างของคิมชัดเขาจะแข็งนอกอ่อนในแต่ว่ารัญญาก็มีความแข็งนอกอ่อนในแต่จะเป็นในเรื่องของแบบการที่เขาแสดงออกอะเขาพยายามที่จะเป็นคนที่เข้มแข็งเพื่อที่จะแบบดูแลคนคนหนึ่งแต่ว่าจริงๆในใจเขาก็เป็นคนที่อ่อนโยนคนหนึ่งแล้วเขาก็หนูก็รู้สึกว่าเขาเป็นคนที่เติบโตมาอย่างแบบถูกสอนมาอย่างดีให้เขามองโลกในแง่บวกกับรัญญามีความแตกต่างกันตรงที่พิมพ์ชัดแข็งนอกอ่อนในรัญญาอ่อนนอกกับแข็งในไม่งั้นมันจะเป็นปลั๊กที่ต่อกันไม่ติดลองไปดูคือรัญญาดูเหมือนภายนอกเป็นแบบเป็นคนแบบใสๆแบ๊วๆไม่เอาอะไรใครแต่เวลารัญญาจริงขึ้นมามันก็การตัดสินใจของรัญญาทุกสเต็ปในเรื่องอ่ะมันก็จะพอเห็นว่ามันเด็ดเดี่ยวนะมันกล้าที่จะตัดสินใจทำอะไรโดยที่แบบมันเหมือนคนบางคนที่ด่าเก่งแต่จริงๆแล้วไม่แอบร้องไห้แต่คนบางคนมันไม่ด่าเลยถึงเวลาปุ๊บมันสวิตช์ออฟแล้วมันไปเลยนะรัญญาเป็นคนประเภทนั้น หนูคือก็เป็นคนที่รู้จักพิมชัดแต่เด็กมาหนูก็นั่งคิดว่าอ๋อเขาคือลูกคนรวยที่อยู่ด้วยกันแล้วหนูรู้สึกว่าเขาเป็นคนที่คิดไวทำไวแบบเวลาคิดอะไรก็ทำเลยแต่จริงๆก็คือแบบไม่ได้คำนึงถึงคนที่ตามมาเท่าไหร่โอเคไม่ผิดเหมือนกันเป็นส่วนหนึ่งขยันเพิ่มเติมให้ตีน่ามีความเป็นแบบเป็นเด็กเกเรประมาณนึงแล้วคือตีน่ากับพิมชัดเป็นเพื่อนรักกันมากๆนิชานะคะนิชาจะเป็นเด็กฝึกงานที่เข้ามาฝึกงานใหม่แล้วก็เป็นคนที่เขาเรียกว่าเข้ากับคนง่ายแล้วก็เรียนรู้ไวแล้วก็นิชาจะเป็นคนที่ร่าเริงสดใสอยู่แล้วแต่จุดแข็งก็คือเป็นคนที่ไม่ยอมใครแล้วก็ไม่ชอบให้ใครมารังแกคนที่อ่อนแอกว่าและเป็นคนที่เก็บรายละเอียดเป็นคน extrovert เป็นคน active energy เยอะ hyper ก็ว่าได้ค่ะโอเคไม่คิดเปิดใจมานานหยุดเอาไว้ทุกครั้งเพราะใจยังไม่พร้อมรับความสิ่งใดแต่เธอก็ทำให้ใจเต้นแรงค่อยๆทำลายกำแพงฉันลงไปรักที่เธอทุ่มเททำให้ฉันค่อยเคว้งน้ำแข็งละลายควรจะไม่แค่เธอควรจะไม่ไปเจอควรหยุดไม่ฉันซ้ำรอยแต่ทุกสิ่งทุกอย่างที่เธอทำมันทำให้ต้องยอมยิ่งใจหาเสียงในหัวใจยิ่งหลบยิ่งหาเสียงเธอทุกครั้งข้างในสมองส่งว่าไม่ให้มองแต่ใจเรียกร้องให้เธอต้องหาเสียงในหัวใจหยุดทุกอย่างเอาไว้ใจก็เพลินให้เขาไปลองสิ่งหัวใจกับเธอจะรักฉันจริงหรือเปล่าบอกที